What are we making today? Making ขนมปัง No, we baking brownie. Brownies. Let's do it. ก็เปิดนะไปชิมก่อนนะ Okay. ไปชิมก่อนนะแล้วก็เคืนชูก้าลงไปเร็วไปเช็ดตาฉันไปอยู่ You look like Santa Claus. ต้องใช้โกโก้พอเดอร์ก่อน Okay, wait. Santa Claus เด็กทั้งตัวเท้า Yay. หนูมันจะเหมือนเลือดดูโอเคคุณอยากฆ่าสักก่อนดีแล้วสักก่อนเอาไม่ติดIt's okayก่อน Sure. Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Yes, I know the Muffin Man who lives. Yeah.กินได้นะ No. ดูสิโอ้ชิมสิมันอร่อยมากไม่ร้อนมันอุ่น It's warm. ๆแต่บอกสิจะได้นะอ๋อมันอุ่นๆกินอุ่นๆนะอร่อยมากนะมันคือบัตเตอร์ It's just butter. It's not sugar. เป็นบัตเตอร์ Can you eat sugar? มันคือบัตเตอร์มันอุ่นๆมากทำ But it's sugar and butter. ไม่ใช่ Yes, it's sugar. ไม่ใช่มันคือบัตเตอร์ It's butter and sugar. มันไม่ใช่ Yes, it's butter and sugar. ต้องไปหูนะ